สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้มาเจอกับพี่ฮาโลวีนอีกแล้วนะคะพี่ฮาโลวีนอยู่ในเกมของ Walking Ball Track นั่นเองนะคะเป็นรถทุบรถเขาเรียกว่ารถทุบนะทุบตึกทุบทำลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูเกมนี้กันจ้าสวัสดี Hello, welcome to เจ้า Wrecking Ball ฮัลโหล Truck. Wrecking Ball trucks are used to demolish buildings. นี Demolish ่ means to ทุ tear บ down. ทำลายตึ When ก a truck เนาะ is tearing down a โอ building, เค the เดี๋ยวเราลอง area ไปดู around เก it ม is นี้กั called นไป the demolition site. Have fun demolishing buildings. Hello. อ๋อตะแดนตะแดนโอ้ยเสียงแบบว่าก้องกังวานมากนะคะ Here comes a building. นี่มาถึงไซต์งานที่เราจะต้องมาทำงานกันแล้วนะคะ เป็นส่วน This พื้น building ที่ is อันต scheduled to รา be ย demolished. นี่ต้อง Great. ตั้งขาตั้ง Now ก่อน แล้วก็ยืดตัวคอลู start กตุ้มของ demolishing เรา the นะ building. คะ Drag the นี่แล้วก็เหวียงไปเลย ยืดขึ้นยืดลงนะคะ เราสามารถที่จะยืดขึ้นยืดลงได้ ตามตำแหน่งที่เราจะทุบนั่นเองต้มยืดขึ้นนะอ่ะต้มต้มมันมากไปอ่ะ ต้มเราต้องทุบจากข้างล่างเหรอต้มเวิร์ดเวิร์ดเวิร์ดต้มต้มนี่ใกล้แล้วใกล้แล้วตึกของเราใกล้จะพังแล้วต้มต้มมาทักอะไรตอนนี้เราจะมาต้มนี่ The building is เรียบร้อย demolished. Great. Now tap the orange เรา button. เก็บลูกตุ้มของเรานี่ร้านทุบทำลายตึก Now เรียบ tap the ร้อย orange แล้ button. วขาตั้ง Tap ขึ้น the green button and the แล้วก็ต่อไปจะเป็นการเก็บซากนั่นเองนะคะ การเก็บซากของเจ้าภารกิจของรถคันอื่นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ tap นี่มาแล้ว เสียงรถอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูโอ้รถแมคโครคันใหญ่มาก นี่เขาก็จะมีแฮนด์บังคับให้เราแบบนี้นะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดินหน้าถอยหลังนี่นะโอเคอ่ะเดินหน้ามาหน่อยเดินหน้ามาหน่อยยังไม่ถึงยังไม่ถึงนี่แล้วก็ the excavator full. Keep backing the until the yellow light dump the bubble into tap the red นี่ button. ใส่ได้เลยไป Dashboard. เต็มยัง Send the dump truck away. Good job. นี่เรียบร้อยแล้วก็ขับรถเจ้ารถแมคโครเนี่ยไปตักใหม่นะคะนี่รถบรรทุกมาแล้วเลย Great. You picked up some milk. ถอยหลังไปถอยหลังไปจอดเลยกำลังจะใส่แล้ว Tap the red button. นี่ทีเดียวเต็มบุ้ม Good job. Continue putting it ไปเลยนี่เป็นไงโหรถแมคโครคันใหญ่มาก Great. You เป็น picked up ไง some rubble. สามกระบวยเสร็จเรียบร้อยงานของเรานะคะ Tap the red button. ปุ้มไปเลย Continue putting it rubber with the excavator or tap the white button on the upper. อย่างเสร็จอย่างเสร็จอย่าง Great. นี่ You picked up some ได้ rubble. สักคันหนึ่งเนาะมาแล้วรถบรรทุกแสนสวย Tap the red เรียบร้อยเหลือแค่นี้แหละไปเลย Continue putting it rubber with the excavator or tap the white button on the upper left to be finished. Great job. Good job ไปได้แล้วนี่มาแล้วถอยแล้ว เราจะเริ่มไปปฏิบัติงานต่อไปกันนะจ๊ะ Okay. ไปกันเลย let's go Hello. ฮัลโหลเหนื่อยไหมจ๊ะวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปใช้งานก่อสร้างกันต่อนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกันอยู่นะ สวัสดีเจ้ารถบิงฟู Hello. ฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้เราน่าจะใกล้ถึงไซต์งานก่อสร้างกันแล้วนะคะ สวัสดีเจ้ารถขัดทำความสะอาด Hello. ฮัลโหลฮัลโหลนี่น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ Here เพราะ comes a ว่าบรร building. ยากาศมันนี่มันถึงตึกบู๊ตึกไม่เล็ก This ไม่ building เล็ is ก scheduled ไม่ to ไม่ใหญ่มากนะคะ now. อืม
เดิมเหมือน demolishing เดิ the ม building. ตำตำตำนี่ลูกต้มของเราอุ้ยเป็นไงล่ะทีเดียว Great. Now tap the orange. เรียบร้อย Now tap the ได้ tap the green button. นี่เราเรียกรถบรรทุกกับรถแมคโครมา ตามมาที่ไซต์งานก่อสร้างของเรานะคะ มาเก็บซากนั่นเอง ตอนนี้เราจะ Tap the กำลั blue งเก็บ button on the ซาก upper อยู่ right. มาเลยเจ้ารถแมคโครมาถึงแล้วใช่ไหมมาเลยมาเลยเจ้ารถแมคโครคันใหญ่นะคะ มาเลยจ้า มาเลยจ้า This is the ไปเลยนี่นะรถบรรทุกสีชมพูวิ่ง great. You picked up ตักทีเดียวแทบจะหมด tap the red button. ไปเลยได้เราไปทำงานกันต่อ Great. You picked up ไปหลังเลยจ้า ไปกันเลย tap the red button. Tap the blue blinking light. ไปเลยไปเลย The excavator. เราจะให้ไปตักอะไรยังไม่เห็นเลย Great job. All the Good rubble- job ไปเลย นี่ตอนนี้รถดำรถลูกตุ้มเรามาแล้ว Okay, let's go. โอเค let's go เดี๋ยวเราจะไปไซต์งานก่อสร้างไซต์ต่อไปกันนะคะ Hello. โอ้วันนี้เราได้หลายงานหลายไซต์เลยแฮะ Hello. ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีเจ้าน้องฟิดนี่สวัสดี เราทักกันไปตลอดทางเลย เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าไซต์งานต่อไปเนี่ยเขาจะให้เราไปทำภารกิจทุบตึกหรือว่าทุบบ้านหรือว่าอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ตอนนี้เรากำลังเดินทางนี่โอ้ยตึกใหญ่มาก This building is ready. Now tap เรียบร้อยเตรียมรถเต็มเข้าของให้เรียบร้อย demolishing the building. Drag the wrecking ball. โอ้ตึกมันสูงมากตึมโหตึกนี้แข็งแรงมากทุบตั้งหลายครั้งกว่าจะแบบอุ๊ยเอียงอ๋อ Good job. Building Good is job. demolished. Tap the orange button in the upper right. Great. Now tap the. Now tap the. หักครึ่งเลยเป็นไง Good job. Tap ไป the. เลย มาเลยมาเลยเจริญแมคโคร งานของเราเสร็จแล้วเหลือแต่ของเธอละนี่มาแล้วมา Tap the blue แล้ว button. รถแมคโครคันใหญ่มากมาแล้ว This is the giant X. มาเลยรถบรรทุกก็มาเตรียมเรียบร้อยแล้ว Great. You picked up. Tap the red blinking light. เรียบร้อยไปเลยเจริญบรรทุก Dump truck away. Great. You picked up some rubble. มาเลยมาเลยเดินหน้ามาเลย Tap the red blinking light. Tap the blue ขับ button. ดีๆล่ะ Send the dump truck away. ควันรถแมคโครพุ่งเข้าเหมือนบุ้งบิงบุ้งบิงเลย Great. You picked up. มาแล้วจอดเลยจอดเลย Tap the red blinking light. เย้ Good job. Continue looking at running good the job excavator. good job Or ทำได้ tap ดี the มาก พวกเรา Great job. เย้ good job
Okay, let's go. Tap the green ค่ะ arrow on นี่ the นะ upper คะ left น to ้อง go. ๆ ก็เป็นเกมเจ้ารถทุบทำลายนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะลองมาบังคับเจ้ารถทุบลองบังคับเจ้ารถแมคโครนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ลองโหลดมาเล่นกันดูนะคะ โอเค ครั้งนี้ก็เราต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วก็พบกันใหม่การรีวิวคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ